ดีนะครับช่วงนี้สวัสดีครับอยู่กับช่องมาเวลดัมซิงFCนะครับผมมาดูรถพ่วงรอนะครับว้ายร้อนไม่ได้ร่มมาแมคโคร2 คันนะครับเจ้าแก๊สกับเจ้าเค200นะครับเน็มๆนะครับฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนตกนี่มันเลยอ้าวไปไหนอ่ะนะครับเรียบร้อยตัวนะครับสีเหมือนกันเลยเอาแบบ
เดียวจนนะครับเจนุ่นนะครับคันนี้เจนุ่นว้ายแดดออกแล้วดำแม่ครับร้อยเสียงแน่นดีต่อนะโอ้จอแค่ปะนะเรียบร้อยครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงตัวนี้นะครับสวัสดีครับผม